อย่างหอยนางรมสดปูม้านึ่งส้มตำปูม้าซิมีข้าวผัดกุ้งเผามากินน้ำกันเด้อบัดนี้กุ้งตัวนี้ใหญ่
เลสำหรับทายทะเลบนครับ
ก็แล้วสำหรับคลิปนี้ครับเข้าไว้ซ้ำนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อฝากกดติดตามแน่